ให้มาร่วมกันหลายบ้านหลายเมืองเราเป็นประวัติเศษอย่างหนึ่งซึ่งบรรดาแต่ละบ้านแต่ละคนเดี๋ยวมาร่วมกันบางคนก็มีศรัทธาอุตสาห์พยายามมากเพื่อจะมาบอกเป็นปฏิบัติเป็นธรรมเสียสละมามัดตัวอย่างเพื่อที่มาเป็นปฏิบัติตามทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าเสียสละภารกิจทุกอย่างเลยผู้อย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นมหาบริจาคผู้ที่มาบวชต่อสู้กับพญามารเรียกว่าเป็นผู้ที่เตรียมตัวเพื่อออกต่อสู้กับพญามารคือผู้ที่มาท่องเที่ยวอัตบริขารพวกเรานี่จะต้องเป็นผู้ที่กล้าหาญเด็ดเดียวเพื่อที่ต่อสู้กับมารที่จะมาต้านทานในการทำงานหรือต้านทานในการเดินทางตามคำน้องคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรียกว่าเป็นผู้ท่องเที่ยวอัตบริขารหรือเรียกว่าท่องเที่ยวรบเต็มทีตามแบบของพระพุทธเจ้าพระรีเจ้าเพื่อจะไปต่อสู้กับม่านต่างๆซึ่งเกิดจากกายวาจาและจิตใจของเขาหรือผู้ที่ยังเรียกว่าเป็นพวกกิเลสประมาณขันธมากิเลสประมาณขันธมานมัจจุมานอภิสังขารมานเทวุตมานอันนี้เป็นจัดไว้ในธรรมะเป็นม่านหายางม่านใหญ่ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้ามกันคุณงามความดีหรือข้ามกันบุคคลว่าให้เดินไปสู่ความบริสุทธิ์ตามแบบของพระพุทธเจ้าพระรีเจ้าม่านมุนีเป็นม่านในและเป็นดานในสิ่งที่เราคนผู้ที่จะเดินไปสู่มรรคผลนิพพานจะต้องผ่านหรือจะต้องได้ผจญซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเครื่องต้องทั้งหลายซึ่งเรียกว่าเครื่องอัตตบริขารซึ่งให้เตรียมพร้อมอยู่ระยะนี้ซึ่งนี่ผู้เสียสละมากเก็บแต่เต้าร้ายซึ่งเตรียมพาเราจะไปต่อสู้กับมารอันนี้ให้ใจสังเกตได้ในบรรดาตามประเพณีบ้านเฮาสหายมีการทำบุญนี้ให้ถึงก็มักจะมีการทำหออุปคุตถึงเอาเครื่องอัตบริขารไปไว้เพื่อให้ปราบมารให้ว่าสันตามความมุ่งหมายของผมแต่เครื่องอัตบริขารนั้นมันปราบไม่ได้หรอกหากคนเฮาบ่ต้องบ่ถือไปก่อนสำหรับพระเจ้าประสงค์อันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงแต่ผู้ย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นทหารหรือเป็นนักรบเป็นนักพรตเป็นนักต่อสู้กับมารต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระหว่างเวลาเดินทางการเดินทางจะไปสู่มรรคผลนิพพานหรือเดินไปสู่คุณงามความดีตามคำร้องของคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องผ่านม่านเรานี่แหละการผจญม่านหรือการต่อสู้กับม่านก็เป็นการดีอย่างหนึ่งเพื่อจะได้มีชัยชนะเมื่อเราเข้าสิเดินไปเรื่อยๆโดยไม่ได้เกี่ยวของกับมันเลยทุกอย่างหรือว่ามีอะไรมาทางเดินไปเรื่อยเนี่ยมันไม่ค่อยดีหากมีการต่อสู้มีการผจญกันผมมันจะมีการชนะมีการแพ้การชนะไม่ใช่ใครได้ผลการต่อสู้มารนี่พอพูดกันง่ายๆก็เรียกว่าต่อสู้มารตั้งแต่ระยะที่เฮาเริ่มเข้ามาที่แรกนี่แหละบางคนก็อาจสิมีมารก็มากระแทกข้างนอกโดยความบ่ยินดีบ่ต้องการอยากให้มามีประเทศเลยเรียนหลายอย่างเพื่อจะดึงหรือชักจูงหนีขึ้นไปทางเก่าบ่อยากให้ไปบ่อยากให้มาละต้องการอยากให้กลับไปอยู่ในสถานที่เมืองเก่าพุ่นล่ะ
มันจะสนุกสนานนั่นเขาเรียกว่ากิเลสมารผู้ใดฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งเหล่านี้มาเลยก็นับว่าเป็นผู้ที่กล้าหาญเด็ดเดียวเพื่อจะไปต่อสู้มากข้างหน้าอีกแต่เจอหน้าเลยคนนี้ว่ามันของใครกันไหนเนี่ยบางคนก็อาจจะติดสินุสิตองมาหลายวันหลายขึ้นหลายปีหลายเดือนก็อาจจะเลยเดี๋ยวคิดดอกที่เขาท้อนท้อหน้าท้อหลังเดี๋ยวคนนั้นวางเดี๋ยวคนนี้วางสิอารมณ์มันมากกระทบเดี๋ยวอารมณ์เหนียวมากกระทบต้องท้อหน้าท้อหลังนี่จะกระทำก็ได้ผลบางท่านก็จะมาไม่อยากก็เลยกลับไปคิดหน้าแบบนี้มาโดยความโกรธความแค้นมาโดยความบ่มีสถาอย่างเต็มที่ฉะนั้นบรรดาทุกท่านผู้ที่มาอย่างนี้หรือย่ำเดียวนี้ล่ะก็แสดงว่าเป็นผู้ที่มีสถาเต็มที่สามารถที่จะมาประพฤติปฏิบัติตามกำลังสถาความสามารถได้ระยะที่เขามีกำลังวันท่าแข็งแรงอยู่ระยะนี้เอาถ้าจนทุกสามารถเพราะว่าการประพฤติปฏิบัติอย่างทุกอย่างห้องบริบทไปหาอย่างอื่นนอกจากการปฏิบัติกายวาจาและจิตใจของเขาเท่านั้นเรื่องอื่นบ่เป็นของสำคัญเท่าไหร่เรื่องนี้ที่สุดก็ได้แก่จิตใจของเขาเนี่ยผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติเต็มที่หากเข้าหัวจักวิธีการหรือวิธีการดำเนินวิธีการประพฤติปฏิบัติกันเท่านั้นเราทุกคนก็คงสิทราบเยอะบ้างแล้วในเรื่องขอวัดปฏิบัติต่างๆซึ่งเข้าหรือเคยอบรมฝึกหัดกันมาหลายปีหลายเดือนมาแล้วแต่ว่าบางที่ก็อาจจะเพราะท่านได้ลงมือก็ทำจนเป็นความสามารถเกี่ยวกับกิจการงานต่างๆนานาทั้งบ้านทั้งกองเกี่ยวกับการทำมาอาชีพท่านี้ระยะเจอเข้าเสียสละออกมาทั้งบ้านทั้งกองมาจังสี่ก็เรียกว่ามีภาระมีเวลาเหตุการณ์เต็มที่จนทุกความสามารถโคยนี่สถานกลุ่มเทกำลังลงไปย่างเป็นแบบเป็นแผนแล้วความจริงจะเป็นนาทีที่ควรเหตุแต่แน่นั้นจะเป็นบรรดาผู้ที่อยู่ทั้งบ้านก็เรียกว่าดีใจหากว่ามีผู้ไปถ่ายไปขายหาเกียรติของทั้งโลกพวกที่บ้านก็ดีใจละพ่อได้รับข่าวพ่อถ่ายยิ่งข่าวว่าจะเป็นผู้หลักผู้เลื่อยผู้ดีเพื่อนได้แค่เลยถ้าหากว่าไปขายเงินทางนอกสมบัติทางนอกว่าจะได้ขั้นไหนขนาดไหนเพื่อนได้แค่ไหนค่อยทำข่าวอยู่บ่เท่าแล้วก็ดีใจแล้วมีข้อมนุโมทนายินดีเต็มทีทหารท่านก็เรียกว่าบุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ให้มีส่วนมีสิทธิ์ข้อที่มีส่วนมีสิทธิ์ที่ได้นั่งดูสำหรับผู้ที่อยู่บ้านอยู่ของหรือผู้ที่เสียสละเวลาเสียสละให้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมอันนี้เป็นการท่านในเรื่องถ้าพูดมากในคำนี้ก่อนเป็นมหาบริจาคซึ่งใดซึ่งจะหาเงินคนอื่นไปก็หางานหรอกแต่ว่าสิ่งนี้เป็นของที่ใหญ่กว่าหมู่ย่างเลยสันดอนข้าบางคนก็ว่าท่านลูกท่านเนี่ยนะคนก็ว่าใหญ่เขาเนี่ยนี่ถ้าผู้เสียสละให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ก็เลยว่าเป็นห้องเสียสละหรือท่านแต่เมื่อเวลาท่านจะมันใหญ่โพดเดียวสละจาคะที่สละออกให้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมจาคะนี่สูงกว่าท่านนั่นสูงกว่าท่านเนี่ยผู้เป็นบุตรเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นภรรยาลูกเต้าหลานเหลนนั้นก็ตามหากเป็นผู้เสียสละมาให้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างที่มากันด้วยแต่ต่อไล่นี่ท่านเรียกว่าเป็นมหาบริจาคท่านอย่างไงหรือสละอย่างไงหาข้าวใดสิบ่มีแหละในชาติหนึ่งได้ข้าวเดียวจะหาได้200นั่นน่าอยู่เพ
ราะว่าให้ตัดสินใจเด็ดขาดเพราะสิ่งนี้มันต้องเกี่ยวเนื่องถึงจิตใจมันไม่เสียสละอย่างอื่นถ้าเสียสละไม่ส่วนจะตัวปัจจัยให้ท่านข้างนอกเลยแก้อามิตรอันนั้นก็เข้าไม่ได้ทำได้หรอกน้อยๆหลายๆเนี่ยแต่ยังพอได้ถ้าเขามีพออยู่พอกินมีฐานะสมควรแต่นี่เรียกว่าในช่วงนั้นในช่วงเงินแสนเงินล้านคนจังหวัดคนต้องจัดเราเป็นมหาบริจาคหากผู้ใดมีคนมีดีเสียสละมายังงามาแล้วก็ให้ถ้ากันดีใจไว้พ่อรับบุญกุศลหรือพ่อรับคุณงามความดีสำหรับผู้ที่จะไปประพฤติปฏิบัติตามท่านต่อพญามารให้ได้ใช้ชนะมาในการข้างหน้าพอทุกคนจะเตรียมพาอยู่แล้วเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่ไปต่อสู่กับมารซึ่งเป็นหนทางของพระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของศาสนาเป็นเนี่ยพระพุทธเจ้ามาดำเนินมาก่อนแล้วแต่ย่างตามเรื่องของพระพุทธองค์ให้ย่างแต่สมบูรณ์สมผลผู้แล้วก็ต้องศึกษากันดีว่าเป็นพระท่านอุปสรรคไปประพฤติปฏิบัติถึงถ้ำยากลำบากตากกรรมทุกเรื่องเลยแค่เลยไปฟังเรื่องแต่ยังไม่ได้คนตามดำน้ำแต่ว่าสุดท้ายคนนี้หายฟังขึ้นไปยังมาขึ้นครับเป็นต้นไม้หัวเมืองไม่เห็นครับพอท่านอุปสรรคไปแค่ก่อนท่านยังไปก็ไปสองคนหนุ่มเมื่อเลยไปหลายคนอีกครับไปฟังไม่น่ามันมากมันเมื่อไปตามเดือนผมก็เลยย่อที่มาทำให้ฉันท่านไปให้เราก็แก้เครื่องต้นกระสัดผ้าผ่าให้ไล่ฉันซะแล้วก็กลับมาให้ไล่ฉันผ้าอ่านก็ผ้าเครื่องกระสัดแล้วก็ให้กลับมาคนเดียวมาก็เยอะไปเยอะมาเยอะยังมาเข้าคือทอดประมาณตาไหลนักโทพ่อมาหัดใจน้อยหนึ่งจนห้ามจิตลบมองไม่เคยเห็นเลยก็เลยแตกต่างถ้าฉันจะถือเป็นเจ้าห่อเครื่องเครื่องกระจัดกระบาลหน้าท่านมาถวายพระเจ้าพุทโธธนะพระญาพอผมส่วนพระพุทธองค์เพิ่งจะจัดพอเมาลื้อเท่าไหร่ก็ไปได้เครื่องต้นมาจากเครื่องอัตบริขารร้อยมาถึงจะพูดจะคุ้มนั่นใช้เอามาให้วัดพุ่มมาโลกบุญละพอตาพุ่มอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปพอปฏิบัติถึงท่านจะเดินไปนั่งเล่าตาเล่าอย่างไปตามเรื่องเท่านั้นแหละตามสมาวิไทยนี่แห่งใจโดดเดี่ยวดิแห่งใจเดียวก็ยังอื่นให้เหลือยังเอามีหูหลายเงินไปบวชเป็นมูเป็นพวกคงถึงมีผู้ฆ่าไปบวชอยู่คนมันก็ยังบอกเป่าเกี่ยวกันพระพุทธองค์ผู้เป็นเจ้าของศาสนาคนเป็นคนคิดที่มีหน้าหาสินธรรมเพื่อจะมาฝากมาฝังมอบเป็นเมื่อลบตกทอดถึงโผล่เข้าถึงขนาดนี้ว่าเงินของไงกันเลยเห็นเนี่ยถึงขนาดนั้นจนเลยว่างเป็นศาสนาเป็นคำสอนทั้งคำสอนทั้งคำสั่งจนบรรดาผู้คนเลยประพฤติปฏิบัติกันมาในระยะนี้หรือผู้แก่ตอนเข้ากับจักทะเลล้านมาเลยจักทะเลล้านทะเลปูดมาเลยเมื่อวานจะมาลงถอดเทวดาอินทมผู้ที่เรียนใจในธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์เรียกว่าเป็นวงใหญ่กว่าหมู่เป็นเลยเป็นคนทั่วพระองค์เองที่แหละองค์เดียวเท่านั้นแหละบรรดาพวกนักศึกษาผู้ที่มีศรัทธาก็เดินไปเนี่ยหลายล้านหลายผู้หลายสงสัยการมาตีประเทศนี้ของผมอันนี้พูดถึงเรื่องของพระพุทธองค์แต่ในเรื่องของเฮ้าเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่เฮ้าจะต้องประพฤติปฏิบัติเต็มที่เดินตามเรียกว่าเป็นสาวกผู้เดินตามผู้สดับผู้ฟัง
แล้วก็สิน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาและจิตใจนี่ให้ได้เป็นสุดความสามารถของเฮาเอาดีสามารถที่จะได้ทำได้เพราะว่าคนเมื่อเรายังยึดเอาร่างกายจิตใจก่อนนี่ล่ะเป็นเครื่องมือหรือเป็นเครื่องอุปกรณ์ในการประพฤติปฏิบัติต่อสู้กับมารสมองเราพุ่งก็เลยแค่ร่างกายก่อนนี่เป็นสนามรบกับบรรดากิเลสทั้งหลายกิเลสในหน่อยใหญ่ๆกิเลสขันต่ำขันกลางขันสูงเอาร่างกายก่อนนี่เป็นสมองเราพุ่งเพื่อจะไปต่อสู้การท่านกันตามกำลังความสามารถของเฮาการเตรียมเครื่องอัตบะการเตรียมเครื่องอาวุธที่จะไปต่อสู้การท่านกับสิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ก็แนะนำบอกว่าเมื่อแหละเรื่องศีลวุฒิสมาธิวุฒิปัญญาวุฒิเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาอบรมจิตจากกายวาจาและจิตใจของเฮานี่แหละศีลของเฮายังบ้านเป็นที่จะเป็นศีล5ก็ตามศีล8ก็ตามศีล10ศีล227ก็ตามถ้าก็พยายามฝึกหัดดัดแปลงให้ได้เต็มที่เพื่อเป็นบาตแห่งสมาธินี่แหละถ้าไปปัญญาก็จะพอแก้แค้นขึ้นมาเครื่องอุปกรณ์เหล่านี้ก็ไปต้านทานกับบรรดากิเลสทั้งหลายหรือไปต่อสู้กันจนสุดสามารถใช้มันทั้งหลายถ้าจะคอยหัวใจคนท่านเดินไปสู่ข้อมือสู่เพื่อนได้แค่ได้ขนาดได้แต่กำลังสภาพความสามารถของเฮานี่ก็ให้พยายามตั้งจิตตั้งใจไว้ตั้งเจตนาไว้ว่าในระยะนี้เป็นระยะที่เฮาจะต้องไปต่อสู้ไปสงครามนี่แหละนี่สงครามโลกว่ามันสงครามธรรมดาหรือสงครามโลกโลกเขาว่าพวกเขาลบกันที่น้ำเดือดน้ำมันมันว่ามันสงครามนี่แหละอันนี้มันสงครามโลกในโลกขันธ์5ที่โลกคือโลกขันธ์5ก่อนพวกบรรดากิเลสทั้งหลายมันจะมาร่วมอยู่ในจุดนี้แหละหากข้ากำลังงอข้อหรือกำลังบ่ดีกว่าต้านทานสู่เขาบ่ล่ะท่านอยู่ข้างหน้าแล้วท่านอยู่ข้างหลังแล้วจะดึงถอยหน้าถอยหลังก็สอนหลายเนี่ยว่าอันท่านจังคนที่มีกำลังเต็มที่เลยก็ไปเลยเนี่ยแต่ว่าคนจะว่าเตรียมว่าเต็มที่เพราะว่าเป็นสงครามโลกมันสงครามธรรมดาเราพวกที่อยู่ทางบ้านก็มีหน้าที่ที่จะประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเตรียมต่อสู้กับสงครามโลกเลยที่กันล่ะมันมีหลายโลกน้อยโลกต่ำก็มีโลกสูงก็มีโลกกลางก็มีไอ้ที่ต่อสู้เลยทันได้แค่ไหนขนาดได้ก็เรียกว่าเป็นผลเป็นประโยชน์เป็นคุณงามความดีของผู้นั้นเพราะการฝึกหัดดัดแปลงในทางธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการฝืนกระแสโลกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโลกอย่างอื่นหมายถึงใจของเขาที่เป็นโลกฝืนกระแสใจนะพูดตามง่ายๆแต่ยังไม่ถูกฝืนไปเลยตามกำลังค่าความสามารถของเขาของพยายามฝืนไปนับตั้งแต่การดูการกินการนั่งการนอนการไปการมาแม้นับทุกอย่างเลยฝืนกระแสธรรมดาซึ่งเขาเคยชอบเคยทำมาแต่ก่อนอาศัยขันติคือความอดทนอาศัยสติความสังวรระวังให้เรียนรู้ที่ทุกระยะอาศัยสมาธิพยายามฝึกหัดจิตใจว่าให้ฟุ้งซ่านรำคาญอย่าให้มีปัญญารอบๆหรือตามอาการต่างๆซึ่งเขาได้กระทำไปนะต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้พยายามบำเพ็ญขันติกันให้เต็มที่บำเพ็ญสติกันให้เต็มที่บำเพ็ญสมาธิให้เต็มที่พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ท่านสอนไว้ในโอวาทปาติโมกข์ขันติปรมังสโพธิวิขาผู้ใดก็เคยได้ยินได้ฟังมาเอาขันตินี่แหละเป็นหน้าคือขันติคือความอดทน
อดเป็นอดเรื่องอดต่อสู้ครับการจะปฏิบัติสิ่งธรรมของเขานี่แหละว่าจะอดได้เลยหรอกว่าไม่อดหอดอดหนาวเลยหรอกการตั้งอุปสรรคให้การกระทำของเขานี่จะต้องมีบ่หน่อยก็หลายในอุปสรรคต่างๆอุปสรรคเกิดจากภายนอกหรือแก้ความหรือแก้ฤดูความร้อนความหนาวหรือแก้อารมณ์ทุกๆต่ำๆผู้หนึ่งวางสันนิษฐานอิทธาลมมาลิทาลมนักเขาก็อุปสรรคในส่วนภายในเกี่ยวกับโรคไข้ไข้เจ็บต่างๆนานาในร่างกายของเขาจึงว่ามีปัญหาที่ให้ต้องใช้คำติคือความอดทนความอดทนนี้ไว้เป็นแนวหน้าไว้ก็จะหันไปกับสิ่งนี้ให้มีสติก็มาเรียนรู้หรือทำไมถ้าอยากข้อมูลตัวตามหลักถึงกายเลยเมื่อมีข้อมูลเรียนรู้แล้วมันรู้ตัวถึงนั้นหรอกอันจริงว่านี่แหละจะอบรมจิตใจให้กล้าหาญให้แน่วแน่ให้เป็นสมาธิถ้าหากขาดความอดทนขาดความสังวรมาระวังแล้วเป็นไปว่าอะไรเนี่ยบรรดานักปฏิบัติต่างๆอย่างทางพุทธการหรือสมัยสุวรรณนี่แหละอย่างครูบาอาจารย์เพื่อได้บุคคลปฏิบัติมากคนจะต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมข้างนอกเดี๋ยวไปยุคู่นั่นเดี๋ยวก็ไปยุธรรมนี่อาศัยการเดินท่ายอาการบริหารไปเดินไปตลอดวันบางที่ก็หอบกลางคืนก็ไปยุธรรมนั่นก็ห้างบ้านห้างกองบางพบกลางฉันก็ไม่ได้เต็มที่ผู้คนก็บ่ใครนี่บ่ได้ผู้จาปาใช้ครับผู้ใดนี่หน้าที่จะกำหนดจิตใจให้อยู่ในอารมณ์มาอย่างหนึ่งนี่สติกำหนดจดจ่ออยู่ท่านห้อนก็ตามหนาวก็ตามให้อุปสรรคนี่รอบด้านอาศัยอุปสรรคเหล่านั้นเป็นสิ่งแวดล้อมทำให้จิตใจของเรากลัวเมื่อมีต้องกลัวกันแล้วความระวังก็ต้องมีความระวังนี่แหละนั่นแหละเรียกว่าเป็นตัวสติตัวสติก็ค่อยแก้ได้เป็นไปตามลำดับไปยื้อทำผู้หนึ่งผู้เดียวหรือยื้อสองคนหรือยื้อห่างๆกันหรือไปบ้านหรือว่าใครพูดจาว่าจะฆ่าสากันกันเขามีหน้าที่ประพฤติปฏิบัติได้เต็มที่อย่างแต่ก่อนแต่เขามาแต่ระยะนี้บ้านเมืองมันเกิดเดือดร้อนวุ่นวายเกี่ยวกับการบ้านการเมืองในป่าในหลงนี่ถึงจะพวกก่อการร้ายนั่นนั่นนี่เรื่อยไปกันเนี่ยลำบากต้องไปตามป่าตามบ้านตามเมืองตามบ้านว่าต่างๆอย่างเฮาเสียงกันด้วยเรียนเนี่ยอันไปโดดเดียวยังแต่ก่อนไปเนี่ยเพื่อเกี่ยวกับการบ้านการเมืองต้องอาศัยขันติคือว่าอดทนนี่เป็นหลักไว้อาศัยการนั่งสมาธิให้นานๆต่อสู้กับพญามารคือทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นมาประจำในตัวเฮาเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่อันหนึ่งเป็นที่น่าหวาดเสียวของบรรดาพวกนักปฏิบัติละมันเจ็บหันปวดดีเกินมากเดี๋ยวก็โรคไข้ไข้เจ็บเกาๆแก่ๆเกินมากจักว่าอันท่านยังนั่งอยู่นี่แต่ก็ต้องขึ้นมาแน่ที่ผู้ใดก็ได้ทั้งง่วงทั้งเหงาทั้งขี้เกียจขี้คร้านมาง่ายง่วงเอานอนก็มีเพิ่งเจ็บหันปวดนี่ปวดแขนปวดขาเป็นเย็บเป็นท่าอย่างไรน่าท่านแน่ก็ต้องเรียนข้องเรียนไทยว่าอันท่านยังนี่แต่จะเป็นติดขึ้นมาทั้งนั้นจริงแล้วนี่ตามได้ด้วยอำนาจของสติหรืออำนาจของสมาธิเบื้องแรกก็ต้องอาศัยขันติทำก่อนหากจิตใจเฮามีแล้วมื้อนี้แล้วสิ่งว่านั้นก็เลยอยู่ธรรมดาของเฮาคืออย่างที่ว่าท่านว่าจิตใจเฮามันออกเป็นลักษณะออกมายึดถือในส่วนร่างกายทุกส่วนนี่ทุกขเวทนาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาจิตใจจะต้องยึดถืออยู่ครับเรียกว่าลักษณะของจิตใจออกมายึดถือในสิ่งต่างๆในร่างกายเฮารอบตัวหมดเรียกว่ามันรับรู้หมดทุกอย่างหากมีทุกขเวทนามันก็จะเกิดขึ้นมามันก็ต้องไปหาจิตใจถ้าไม่จิตใจเดือดร้อนเรียกว่ามันต้องออกนอกหากเขามีสติมีสมาธิแล้วลักษณะของใจมันจะหดตัวออกมาอยู่ในภายในส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ในอารมณ์อะไรหนึ่งหรือเรียกว่าเป็นสมาธิมันเลยว่างจากภาระจิตต่างๆข้างนอก
นั่นพอมีหรือบ่มีก็บ่รับรู้จังว่าเลยเกิดความสงบพอมันบ่รับรู้มันเลิกของมันอยู่นี่แหละมันร่วมจุดอยู่ในแห่งใดแห่งหนึ่งแหละทุกขเวทนามันก็ไม่อยู่คือเก่าล่ะพอมีร่างกายแก้ใจแห่งบ่รับรู้คล้ายๆก็บอกบ่มีคือหายไปจิตใจของเขาเป็นสมาธิยิ่งลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งบ่รับรู้เท่านั้นนักเขาจนบ่รู้จักร่างกายว่ามีหรือบ่มีมีแต่ธรรมชาติรู้ใสแจ๋วอยู่ซั่นมีแต่ธรรมชาติรู้อย่างเดียวมันจะรับรู้อย่างจังๆโลกก็บ่จักร้อนบ่จักหนาวก็บ่จักร่างกายก็บ่จักอะไรนี่บ่มีบ่รู้เท่านั้นมีแต่รู้จักแต่ว่ารู้บ่รู้อย่างรู้ซื่อๆนั่นเรียกว่าเป็นสมาธิอย่างแน่วแน่โลกก็บ่ได้รับรู้อย่างทั้งหมดนี่ซึ่งเรานี่มันเรื่องความรับสมาธิอันนี้หรือธรรมชาติรู้อันนี้มันปราบสิ่งเหล่านี้ออกหมดเลยคล้ายๆก็ว่าปราบแต่ความจริงมันบ่รับรู้ซื่อๆนี่เราเป็นต้นทางซึ่งผู้ประพฤติปฏิบัติที่ไปต่อสู้กับพญามารจะต้องเขาเดินเขารักนี่ก่อนเดี๋ยวว่ารักสมถะรักความสงบใจหากเข้าสู่ใจในด้านวิปัสสนาการค้นคว้าพิจารณาตามอาการสัญญาหรือความคิดความนึกหรือปัญญาของเฮาหากสติอ่อนหรือปัญญาสมาธิอ่อนก็เป็นไปได้ยากมันจะเป็นปัญญาไปเลยนักเขาสิหาความสงบจิตบ่ล่ะคือการพิจารณาค้นคว้าไปตามหลักวิปัสสนาของเพื่อจะให้จิตสงบนี่แหละเป็นหลักมันก็มาให้ว่านล้อมอาการของจิตที่มันตรงไปทางหน้าทางหลังตรงไปหน้าอารมณ์ต่างๆจนมันน้อมหลับเข้าอยู่ในความสงบหากปัญญาบ่มีอย่างว่าแล้วแม่นว่าแล้วมันก็ไม่ได้ส่งไปการว่าส่งมันไปตกลงก็เลยเป็นแค่สัญญาหาความสงบพอแล้วหาความสงบบ่มีปัญญาซึ่งเกิดมาจากความสงบหรือเกิดหรือกลับหรือปัญญาที่แน่นอนมันเกิดเป็นได้ยากมันต้องเกิดจากความสงบอาศัยความสงบเป็นหินหลักทำให้คมฉะนั้นจังว่าจำเป็นดูซึ่งบรรดานักปฏิบัติจะต้องพยายามทำจิตใจให้สงบอยู่เป็นเบื้องแรกเป็นขั้นแรกที่สุดเป็นส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในการที่จะไปต่อสู้กับพญามารหากคนมีความสงบจังว่าแล้วไปเลยเนี่ยนี่เป็นเพียงแค่ขั้นต้นนี้ในความสงบหรือเรียกว่าขั้นสมาธิต่อไปปัญญาซึ่งแทรกแซงหรือเกิดขึ้นมาจากความสงบนั้นเป็นปัญญาที่แน่นอนหากปัญญามันเกิดขึ้นยากหรือเกิดขึ้นช้าพอเป็นหน้าที่ที่ให้จะต้องปรับปรุงหรือแก้เอาเรียกว่าวิปัสสนาในขั้นต่อไปคนขั้วในเรื่องร่างกายธาตุขันธ์ของเฮานี่ล่ะก่อนก็ไปก็ต้องคอยขยายไปข้างนอกให้รู้จักความเป็นมาของร่างกายเดี๋ยวมีความเป็นอยู่ของร่างกายและความติดแตกดับต่อไปของร่างกายว่าจะเป็นไปแค่ไหนขนาดใดเมื่อรู้จักเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตวิญญาณก็รู้ไปนั้นว่ามีความเป็นมาได้เฉยอยู่เฉยที่ไปเฉยเมื่อรู้สิ่งเหล่านี้กับสิ่งทั้งหลายในสากลโลกธาตุแต่ที่รู้ไปในทำนองเดียวกันเพราะทุกสิ่งมันคล้ายๆกันเหมือนกันเอาตัวเฮาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็นโลกด้วยหนึ่งเป็นขันธ์ธาตุที่โลกต้องสำรวจตรวจการเรื่องโลกก้อนนี้ให้เรียบร้อยก่อนเรื่องโลกมากก็เป็นปัญหาเลยหรอกถ้ารู้ก้อนนี้เรารู้ก้อนนี้มันไม่ได้เนี่ยแต่เชื่อมถึงกันมักทุกอย่างพอมันเหมือนกันคล้ายกันที่เกิดมาจากทรภพทรชาติหลายกันหรือบรรดาพวกเทวดาอินทร์พวกที่นี่แต่ที่ได้ยินนั่นก็ทำนองเดียวกันเมื่อรู้ก้อนนี้เราก็รู้กันหมดเพราะว่าเฮามีทั้งธาตุทั้งขันธ์ทั้งอายตนะมีทั้งจิตทั้งใจที่เรียกว่าเป็นนามธรรมเฮารู้ก่อนแล้วเฮาแล้วทั้งเราก็ต้องรู้กันหมดบ่ต้องไปเดือดร้อนบุญมากไปถึงเรื่องนอกพอสำคัญว่าให้มีจิตสงบแล้วก็ค้นคว้าถึงเรื่องขันธ์ธาตุที่โลกที่ร่างกายที่ใจก่อนนี้ให้รู้ชัดเท่านั้น
ถ้ามารู้ชัดไม่ได้รู้อย่างอื่นว่ามันดีอย่างนี้มันดีแล้วมันไหนมันน่าจะใส่สีไปใส่เท่านี้แหละเรื่องของธาตุเรื่องของขันธ์เรื่องของจิตใจงามที่จิตใจก็คือกันหากเข้าไปอย่างมากให้ดูได้เลยการบ่มาก็ตั้งธาตุตั้งขันธ์จิตใจยุ่งใส่บ้านไปยุ่งมันเป็นไปยุ่งหรือว่าเป็นไปยุ่งได้เลยไอ้เรื่องเรานี่ปัญญาจะต้องพอขึ้นมาให้เห็นหากเขามีความสงบมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเนี่ยเป็นหนทางที่จะเดินไปสู่ความบริสุทธิ์ที่เป็นตาไปเป็นไปอยู่หรือไม่อยู่อันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ไปจะต้องรู้เองเห็นเองหากว่าเป็นไปอยู่จะคิดว่าถ้าเขาว่าเป็นหรอกเวลาสายเดินมันต้องเดินไปนี่บรรดาผู้ที่ไปต่อสู้กับพญามารต่อสู้กับกิเลสก็ต้องเข้าไปนี่แหละแล้วเขาไปเบิ่งสักวันว่าพระนิพพานมันเป็นยังไงพวกมาโลกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงเป็นไปอยู่ว่าคนว่าไว้พระเจ้าคนว่าไว้ถือคนตัวฉันว่าเป็นไปอยู่ก็จะคิดว่าแทนมันก็ได้หรอกผู้เยอะหนึ่งไปปฏิบัติตัวนี้ท่านไม่อยากไปเรานิพพานอีกตัวแห้งแล้วพันยามเด็กไปเพราะว่านี่แหละของวันนี้คือเรื่องธรรมชาติอย่างเช่นว่าได้ทำทาผู้ยืดคือจะมีเรื่องบางคนฉะนั้นเรื่องเล่านี่ให้บรรดาพวกเข้าที่หน้าเบิ่งให้มันขัดนี่ในแนะนำสติย่อๆในการที่จะไปต่อสู้กับพญามารหรือไปฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขกายวาจาและจิตใจของเจ้าของในระยะที่เข้าในช่องเครื่องอัตบริฐานแหละและบรรดาผู้ที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมพาไปขอคนปฏิบัติฝึกหัดต่อสู้ขึ้นกันละก็ต่อสู้ขันนอกสักวันคนหรือหากนี่กำลังว่างข้าสามารถที่จะต่อสู้ให้ง่ายขึ้นก็ได้ขึ้นกันแต่ว่าเวลาบ่หลายชื่อหมดดีต้องเชิงอัตบริฐานไปแล้วพวกนี้เวลาหลายเนี่ยแต่ยุคนี้ก็ได้พอว่างข้าราชการงานต่างๆนานาไปแล้วนี่จะเชิงอัตบริฐานพ่ายไปห้าได้กันยังไงอยากยืมผู้เดียวก็เลยอยากยืมก็ให้ก็เลยอยากกินก็เลยว่าอยากกินก็เลยว่ามีลูกมีต่อมาเอวน้ำขังน้ำเดียวมีสามารถช่วยได้เป็นที่คนแต่หากมายืมหนีให้ได้เลยยืมว่ากับบัตรพาท่านหลังมันจะไปยืมหลงก็เลยกันยากที่เขาหันหลังเพื่อเลยที่หน้าเบิ่งแล้ววันเดือนมันมีวันสีวางนี่วันเดียวเนี่ยวันวางให้โลกผมพอพระองค์พระจังว่างบุบายเลยว่าหากผู้ใดอยากว่าพระพุทธที่มาเต็มทีต้องบำเพ็ญผลพ้นมาจันช่วงเชิงอัตบริฐานท่านพาว่าจะของเป็นคนถูกหรือผ่าตัดต่อผมก็ว่านี่ผลก็นี่อะไรนี่ก็เอาไว้หันละเชิงบุญที่ท่านสารพัดเรียกว่าตัดสินนี่บ่นี่อย่างนี้จะเชิงใส่เชิงสอยเข้ามาตั้งชีวิตตัววันหนึ่งเท่านั้นเรามาที่โดยกงคือการประพฤติปฏิบัติกายวาจาและจิตใจให้เป็นไปตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละถ้าเหตุในระยะนี้ว่าอะไรก็เรียกว่ามีทางจะไปเหตุที่วันนี้เราว่าสังกินนี้ไปยืนในทางโลกทางยังหาเงินหาทองให้ใครก็ทำเอาเลยว่าแล้วเท่านั้นหรือว่ามือนั้นวันนั้นจะเป็นอะไรหรือว่าศาสตร์รุ่นก่อนหรือว่าพระเจ้ามาเกิดก่อนเนี่ยแล้วเท่านั้นไม่มีทางหรอกมองนี่มองว่างมองนี่มองว่ามีภาระอย่างจังๆนี่แต่แนวที่เห็นดีเจ้าของท่านถ้าพูดกันง่ายๆอีกภาษาหนึ่งเราบอกยังเสียมันก็เป็นจนาเหตุการณ์ทำเป็นจนามาอยู่ด้วยแหละอะไรเนี่ยกินเขาผู้ยืนนอกเราประเทศเยอะเจ้าของมาเลยนะประเทศมองนี่ว่าอะไรอยู่ว่าก็ท่านบัดท่านคนนี้คนห้องเมื่อวันเดียวจะได้อีกหรอกมูเขาจะเอาทำบุญเอาของมาทำบุญทำท่าไหนเขาจะบอกค่อยเอาบุญเอากุศลจากของท่านของเขาจะท่านส่วนห้องเราได้เขาห้องโดยเฉพาะได้เต็มที่ได้ตอนมันจะได้เรื่องท่านผู้ยังมาตั้งใจเลยยังว่าอะไรก็เรียกว่าธรรมดาให้ไปบวชเรียนทานเรียนขันบวชโดยความกี่เกี่ยวกี่ขันมาไงบวชโดยหาเรื่องต่อเรื่องสองยุบานบ่ปุ่มบวชโดยพวกมันเข้าใจในขอบในขั้วในงานที่พี่น้องเนี่ยกันบวชเพื่อให้
ประพฤติปฏิบัติให้เป็นศีลเป็นธรรมนี่เรียกว่าบวชโดยศรัทธาบวชเพื่อหนีสงสารนี่เมื่อบวชตามประเพณีก็ง่ายให้ตั้งใจไว้ด้วยท่านว่าเราเข้าไปเห็นเด่นตามประเพณีอื่นแต่ผู้ใดจะตั้งจิตเจตนาไว้จริงๆแล้วดีล้างให้เตรียมพาไว้โหลดจะไม่สิเลยจำเป็นแหละจะนำไปตามความมุ่งหวังของใครของมันนั่นละมีรายแนะนำในวิธีการออกประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญพจน์พรหมจรรย์พ่อเป็นแนวทางหลักการที่สุดนี้ก็ขอให้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาออกไปประพฤติปฏิบัติธรรมเก่าร้ายนี่ละตลอดจนถึงผู้ที่มีศรัทธาเสียสละออกให้เสียสละให้ไปประพฤติปฏิบัติให้ได้สมความมุ่งหวังทุกประการโดยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ดลบันดาลที่จะสันดานของบรรดาทุกท่านทุกคนให้มีความสุขความเจริญมีวัน